ค่ะวันนี้นะคะพาโนอามาเที่ยวฮิเมจิโจนะคะกว้างใหญ่มากเลยอ่ะเป็นปราสาทที่สมบูรณ์มากๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะเข้ามาด้านในแล้วค่ะโอ้พื้นที่เยอะมากเลยรู้เปล่านะพ่อน้องซากุระใช่ไหมโหถ้ามีซากุระนะคะก็มองเห็นแต่หัวคนเต็มไปหมดอ๋ออันนี้คือเป็นไอ้นี่ด้วยอ่ะคนก็จะมาเที่ยวน้อยหน่อยส่วนมากเขาจะไปวัดกันค่ะโอ้สวยเนาะเป็นปราสาทที่ยังสมบูรณ์อยู่นะคะโอ้สวยเนาะมาใกล้ๆว่าได้เป็นสมบัติของโลกแล้วเนาะใช่สวยสวยเนาะเนาะแล้วเราไปดูข้างในกันค่ะตอนนี้เป็นโควิดกันยังมาญี่ปุ่นไม่ได้เดี๋ยวแม่แหม่มเที่ยวเผื่อก่อนนะคะไว้ให้หายเรามาเที่ยวญี่ปุ่นกันมีเยอะเลยค่ะที่มีภาษาไทยค่ะมีหลายภาษามากภาษาไทยปราสาทฮิเมจิโอ้นี่นี่โอ้ยมุมนี้สวยอะเนี่ยโอ้น้ามุมนี้สวยมากเลยลูกน้าจังกึ่งออชิโรริหรอโอ้โหไอ้ยายこれから天守閣に行こうね。行ってよ。じゃあ、怖いです。あ、全然やんねえわ。นี่ค่ะเข้ามาละเดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในตัวปราสาทแล้วค่ะเมื่อก่อนเป็นแบบนี้ค่ะปราสาทอยู่ด้านในเห็นไหมข้างล่างก็มาก็เขาแบ่งเป็นชั้นๆเลยเนาะนี่ค่ะพอเข้ามาด้านในต้องถอดรองเท้านะคะใส่ถุงแล้วหิ้วมานะคะโอ้ยพ่อดูดิอันนี้เหมือนเป็นนี่เลยเนาะขัดไว้โอ้โหเสาต้นใหญ่มากค่ะดูดิเสาแบบว่าแข็งแรงมากหลายร้อยปีแล้วยังอยู่เลยอ่ะดูดิโอ้สวยเนาะคนสร้างเมื่อสมัยโบราณเก่งมากอ่ะอ๋อมีแบบนี้นะคะทั้งหมด6ชั้นอันนี้เราเพิ่งอยู่แค่ชั้น2เองนะคะว้าเดี๋ยวเดินขึ้นไปได้เรื่อยโอ้เนี่ยนว่าเดินเองเลยว้าเก่งมากนี่ค่ะขึ้นมาถึงชั้นบนสุดแล้วโอ้ยเมื่อกี้เราเดินมาจากข้างล่างกันเนาะน้าขอยกอ่ะน้าไปไหว้แล้วลูกไปไหว้ขอพรปีใหม่กันลูกไปไหว้ให้คุณลุงคุณป้าด้วยนะคะไหนน้อยอยู่ไหนอะเสียงแจ๋วเลยจ้าลูกรอลูกโอ้โหมาจากพ่อแม่เรียนเนี่ยไม่เงินเหรอนั่นได้ไปพ่อปลูกรองเท้าให้แม่เนี่ยนัวมันยาวพ่อเชื่อกันเนี้ยมันยาวเกินโดนก็เหยียบ
น้องอาบไปนู้นละหุยออกมาแล้วค่ะประทับใจที่นี่มากแบบว่าของการก่อสร้างเขาสุดยอดมากเลยอะค่ะตะลึงมากเลยนะคนสมัยก่อนเนี่ยเก่งจริงๆเลยแม่ชอบที่นี่จังเลยชอบสวยโอ้ยมาที่นี่แล้วดีใจเลยค่ะสวยจังเลยชอบมากสวยมากอันนี้เป็นตึกของพวกลูกน้องแล้วเนาะโอ้สวยเลยทางเดินต่อไปถึงปราสาทเลยเปล่าพ่อเนี่ยดูดิจ้าตรงนี้ค่ะเป็นเหมือนกำแพงเลยรอบๆนะเราก็กำลังเดินไหนอ๋อเขาทำเป็นห้องๆอย่างเงี้ยเนาะของพวกขุนนางชั้นผู้ใหญ่จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณใส่ได้ไหมIt's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give.